มมันหายฮะเจอเหรอฮะสับปะหลังตอนนี้กำลังฟื้นตัวแล้งมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับมันอายุ5 เดือนแตกถึงแตกก้านมันจะอยู่ประมาณนี้ส่องดูกันนี่หลังจากพ่นยาฆ่าหญ้าไปประมาณนี้อีกครั้งนี่ไปละไอตัวเมื่อกี้เนี่ยเห็นถังอะไรมันจะอยู่แถวๆนี้แหละไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้มันตัวเล็กๆอยู่ไปดูทางมันสงสัยมันพาลูกไปทางนั้น